วนเรื่องเล่าบ้านหนองบอนแต่บางก่อนดนนานมาแล้วตอนที่ข่าวโลกมนุษย์เฮายังมีการติดต่อพัวพันกับเมืองฟ้าเมืองแถนและยังสามารถไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกสบายในตอนนั้นอยู่เมืองลุมโลกมนุษย์เฮายังมีคู่ผัวเมียคู่หนึ่งเกิดเป็นวันพันเป็นมือมีแต่ป้อยแต่ด่ากันอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะผู้เป็นเมียแม่นมักป้อยมักด่าเป็นชีวิตจิตใจผัวเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังก็ถูกเล้าป้อยเล้าด่าแบบนั้นอยู่คู่มือสู่วันจนเฮ็ดให้ผู้เป็นผัวกระอักเลือดตายคาที่ไปหลายคนแล้วนางก็ชอบเอาผัวใหม่เอาผัวคนใดมาแต่ก็ยังป้อยยังด่าอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆจนชาวบ้านชาวเมืองต่างก็เอิ้นลาวว่าอีขี้ป้อยร้อยผัวและคำป้อยคำด่าของลาวก็สร้างแม่นเข็ดแม่นขวางอีหลีคันลาวได้ป้อยผู้ใดให้ตายอีกบ่ดนคนผู้นั้นก็ป่วยตายทันทีคันลาวป้อยผู้ใดให้คืนคนผู้นั้นก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นไปตามที่ลาวป้อยอีหลีนอกจากจะป้อยคนอยู่ในเฮือนแล้วลาวก็ยังป้อยคนเฮือนนั้นเฮือนนี้อีกป้อยอยู่แบบนั้นตลอดเห็นหยังก็ป้อยก็ด่าตอนไปอาบน้ำก็ป้อยก็ด่าว่าน้ำเปื้อนน้ำเปื้อนน้ำบ่ดีน้ำเน่าน้ำเหม็นจังสั้นจังซี่จนเฮ็ดให้ห้วยน้ำสายเดียวที่อุดมสมบูรณ์เคยไหลผ่านหมู่บ้านเหือดแห้งคอดลงไปจนหมดสิ้นอยู่มามื้อหนึ่งแล้วนางคิดเบื่อคิดเซ็งอยู่ผู้เดียวเพราะบ่มีบอนป้อยบอนดาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนโลกมนุษย์ที่ขวางหูขวางตาลาวก็ป้อยก็ด่ามาจนหมดแล้วหมดแนวจะป้อยลาวจิงซี่มือขึ้นท้องฟ้าแล้วก็ป้อยด่าลามไปถึงเทวดาฟ้าแทนที่อยู่ทั้งฟ้าทั้งสวรรค์เมื่อพระญาแทนได้ยินคำป้อยคำด่าของลาวก็คิดโมโหโกรธแค้นอย่างแหงจึงบ่ส่งฟ้าส่งฝนลงมาเมืองลุมฝนบ่ตกจนถึงฮอด6 ปีน้ำบ่มีจนฮอด6 เดือนห้วยห้องของบึงก็เหือดแห้งเข้าไห้เข้านาก็ตายแล้งพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ถูกแสงแดดเผาจนตายเกลี้ยงบ่เหลือสัตว์สาวาสิ่งก็ล่มหายตายจากย้อนความอึดหิวบ่มีน้ำสิกินฉะนั้นภัยอึดหิวก็เกิดขึ้นแก่หมู่บ้านอย่างหุนแหงพวกชาวบ้านทั้งหลายต่างก็พากันเข้าป่าเข้าดงซอกหาขุดเผือกขุดมันมาต้มมานึ่งกินต่างเข้าส่วนนางขี้ป้อยและผัวผู้เป็นต้นเหตุก็ได้รับความทุกข์ยากทรมานอึดหิวเช่นกันจึงพากันเข้าป่าซอกหากินหมากไม้ไปหน้าเรื่อยๆจนห่างกายจอยผอมมีวันหนึ่งในขณะที่สองผัวเมียกำลังซอกของปลากินอยู่นั้นก็ไปพ่อกับปู่ฤาษีองค์หนึ่งนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่กลางป่าพวกเขาทั้งสองจึงพากันเข้าไปกราบไหว้เมื่อปู่ฤาษีเห็นสองผัวเมียที่หิวโหยห่างกายก็จอยผอมจึงถามขึ้นว่าพวกเจ้ามีเหตุร้อนอันใดจึงเดินทางมาฮอดพี่สองผัวเมียก็เล่าให้ปู่ฤาษีฟังบ้านเมืองของพวกขน้อยได้เกิดภัยแห้งแล้งอึดยากมากแค้นจึงได้เข้าป่าซอกหาขุดเผือกขุดมันมาต้มมานึ่งกินต่างเข้าเพื่อประทังชีวิตไปวันๆแบบนั้นแล้วทานเอ๋ยฤาษีก็ถามต่ออีกว่าแล้วเป็นหยังจึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นผู้เป็นเมียก็ตอบว่าโอ้ยมันก็เป็นน้ำคำป้อยคำด่าของขน้อยนี่แล้วจึงเฮ็ดให้พญาแถนเพิ่นโกรธกิ้วเพิ่นจึงบ่ส่งฟ้าส่งฝนลงมาเมืองลุมเมื่อเป็นดังนั้นปู่ฤาษีก็รู้สึกสงสารเพราะคิดว่าพวกเขาทั้งสองคงจะได้รับกรรมและหวังว่าน่าจะสำนึกผิดแล้วจึงเว้าต่อสองผัวเมียนั้นว่าคันซั้นแต่นี่ต่อไปให้พวกเจ้าสัญญาได้บ่ว่าจะบ่ป้อยบ่ด่ากันอีกให้หยุดให้เซากันป้อยกันด่าถ้าปฏิบัติได้ปู่จะให้พวกเจ้าหลุดพ้นจากความทุกข์ยากขาดเข็ญเหล่านั้นว่าจังใดเฮ็ดได้บ่เมื่อนั้นทั้งสองผัวเมียก็ตกปากรับคำให้คำมั่นสัญญาว่าจะบ่ป้อยบ่ด่ากันอีกปู่ฤาษีเห็นดังนั้นจึงเนรมิตเฮือนใหญ่หลังงามขึ้นในเฮือนก็มีเข้าของเงินทองใส่บ่อึดบ่อยากแต่นั่นมาทั้งสองผัวเมียก็อยู่กินน้ำกันอย่างสุขสบายจนเวลาผ่านไปหลายมื้อหลายวัน
นางผู้เป็นเมียก็อดบ่ล้นทนบ่ได้คันปากอยู่ยาบอยากป้อยอยากด่าผัวจนใจสิขาดแล้วแนมเบิ่งหน้าผัวไปมาหลายเทื่อหลายทีในที่สุดบังอดของลาวก็แตกจึงลุดคำป้อยคำด่าออกมาใส่ผัวแบบบ่รู้สึกตัวส่วนผู้เป็นผัวเมื่อเห็นเมียป้อยด่าตนเองแฮงขึ้นก็อดบ่ได้จึงด่ากลับทันทีทั้งสองก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาเสียงดังฟดสนั่นจนขับบ้านขับเหือนเมื่อเป็นแนวนั้นสิ่งที่ปู่ฤาษีเคยเนรมิตให้ก็มาลายหายไปจนหมดสิ้นแม้แต่ข้าวสิกินเสื้อผ้าจะใส่ก็บ่มีพวกเขาทั้งสองก็ได้แต่โทษกันไปโทษกันมาอยู่แบบนั้นแล้วก็พากันสัตเสพเนจรไปหน้าเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งนางผู้เป็นเมียก็คิดสมเพชตนเองที่เกิดมาทุกข์ยากปากหมองด้วยความเหลือใจแหงนางจึงจมป้อยดาออกมาหมดแหงว่าจักแม่นพูดผีเทวดาองค์ใดเป็นผู้ปั้นผู้แต่งเฮาลงมาเกิดนี่เด้เนาะคือมาเฮ็ดให้ชีวิตกูทุกข์ยากตายเวียนเอาแท้เอาว่าคือบ่เฮ็ดให้กูสบายแด้เมื่อนั้นคำป้อยของนางก็ได้ลองลอยเดือดร้อนไปถึงหูของพระญาแถนผู้ปั้นรอคนลงมาเกิดพระญาแถนอยากฮู้ว่าแม่นเสียงของไผจึงส่งนกอินทรีลงมากวดสอบเบิ่งเมื่อฮู้สาเหตุต้นตอของมันแล้วพระญาแถนจึงเอิ้นบริวารมาปรึกษาหารือกันว่าพวกเขาจะพากันลงไปเอาสองผัวเมียนั้นขึ้นมาอยู่ถึงฟ้าถึงสวรรค์พี่ดีบ่ถ้าบ่ดังนั้นพวกคนเมืองลุมก็จะพากันตายจิบหายวายวอดกันหมดย้อนคำป้อยคำด่าของนางอันนี้แท้แล้วเมื่อตกลงกันแล้วพญาแถนก็บินลงมายังโลกมนุษย์พร้อมกับนกอินทรีพาหนะคู่ใจของเพิ่นพอมาฮอดพญาแถนก็ถามสองผัวเมียนั่นว่าเป็นหยังในเมื่อพวกเจ้าได้มีความสุขสนุกสบายแล้วจึงกลับมาทุกข์อีกคือเก่าสองผัวเมียก็ตอบว่าโอ้ยก็เป็นย้อนพวกเฮาอดด่ากันบ่ได้นี่แล้วเงินซานบ้านซองเข้าของเงินคำที่ปู่ฤาษีเพิ่นมอบให้ก็หายไปหมดเมื่อเป็นแนวนั้นพญาแถนจึงเว้าขึ้นว่าเอาจังสิกูจะให้โอกาสสู่อีกครั้งหนึ่งแต่มื้อนี้ไปภายใน7 วันหากสู่เปลี่ยนแปลงได้บ่ป้อยบ่ด่ากันอีกถ้าอดได้เฮ็ดได้กูจะพาไปอยู่ถึงฟ้าถึงสวรรค์บอนบ่อึดบ่หิวอยากกินหยังอยากได้หยังก็เนรมิตขึ้นมาตามใจต้องการเอาโลดแบบเทวดาฟ้าแทนพุ่นแล้วว่าแต่พวกสู่จะเฮ็ดได้บ่เมื่อสองผัวเมียได้ยินพญาแถนเพิ่นเว้าแบบนั้นจึงหีบฟ้าวตกลงรับปากว่าจะเปลี่ยนจะแปลงจะบ่ป้อยบ่ด่ากันอีกแล้วพญาแถนก็ยังบอกย้ำอีกว่ากูสิท่าเบิ่งสู่แต่นี่ไปอีก7 วันจะดีจะหายกูก็จะเบิ่งตามการกระทำของสู่นี่แหละหากสู่เฮ็ดได้ฮอดมื้อทวน7กูก็จะลงมารับเอาสู่ขึ้นเมื่ออยู่เมืองฟ้าน้ำกันพุ่นเด้อว่าแล้วพญาแถนก็บินหายวับไปกับตาและในตอนนั้นเองพญาแถนก็ยังสั่งให้นกอินทรีลงมาปลอมตัวเป็นนกจอกน้อยเพื่อเฝ้าจอบเบิ่งพฤติกรรมของสองผัวเมียอยู่อย่างลับๆส่วนสองผัวเมียเริ่มตั้งแต่มื้อที่1หามื้อที่6ก็ยังคงปฏิบัติตามคำเว้าของพญาแถนอย่างเคร่งครัดหากแต่มื้อทำอิฐก็ใช้ชีวิตแบบอดๆฝืนๆแดจักหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยการอดบ่ปากบ่เว้าน้ำกันหลายจนเกินไปเพราะย่านว่าจะลดคำป้อยคำด่าออกมาใส่กันมื้อที่2มื้อที่3ก็ค่อยๆเริ่มเข้ากันได้ดีขึ้นโดยเฉพาะตอนอีกฝ่ายเฮ็ดผิดพลาดอีหยังมาก็ตามพวกเขาก็พยายามให้อภัยซึ่งกันและกันบ่ป้อยบ่ด่าคอยเว้าคอยปากและคำว่าคำจาที่ใช้เว้าต่อกันก็หวานซึ่งกินใจแบบบ่เคยเป็นมาก่อนจนถึงวันท่วน7พระญาแถนก็ลงมาตามที่นัดหมายเมื่อมาฮอดพระญาแถนก็สั่งให้สองผัวเมียเอาไม้ยาวมาท่อนหนึ่งใส่มือจับไว้คนละส้นให้แน่นแล้วให้นกอินทรีเอาตีนจับกลางๆส่วนพระญาแถนก็บินขึ้นไปก่อนเมื่อพร้อมแล้วนกอินทรีก็บินทะยานขึ้นถึงเวหาพอบินสูงขึ้นจนกายสั้นเมฆสั้นฟ้าสองผัวเมียก็รู้สึกหนาวเย็นไปทั่วตัวยิ่งสูงขึ้นเท่าใดก็ยิ่งหนาวเย็นเยือกเข้าไปสักไซจนใจสิขาดเมื่อนั้นผู้เป็นเมียก็อดบ่ล้นทนบ่ได้จึงลงห้องจมออกมาว่าโอ้ยจักแม่นแม่มันเย็นเอาเทเอาว่าเนาะ
หนาวจะตายหามันหยังกระเดียกระดอแท้นกอินทรีก็ได้ยินแต่ก็บ่สนใจนำคำป้อยคำด่าของนางยังตั้งหน้าตั้งตาบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนเกือบจะถึงเมืองสวรรค์อยู่แล้วแต่นางขี่ป้อยก็ยังป้อยยังด่าล้ามมาถึงนกอินทรีว่าบินบ่ดีบินบ่ไหวบินซ่าแต่หามึงเอาแท้จมป้อยด่าแบบนั้นอยู่บ่เซาเมื่อนั้นนกอินทรีก็เหลืออดเหลือทนมันจึงตั้งใจบินเจิดพุ่นเจิดพี่พร้อมทั้งสันปีกสันหางจนหมดแหงหวังจะเฮ็ดให้สองผัวเมียที่จับไม้อยู่นั้นแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ตกลงไปเองในที่สุดทั้งสองก็หลุดจากไม้แล้วตกลงมาใส่หนองน้ำแห่งหนึ่งอยู่กลางป่าจนสิ้นใจคาทีเมื่อทั้งสองตายไปร่างกายก็เกิดเป็นบ่อนคันขึ้นอยู่เต็มในหนองแห่งนั้นชาวบ้านชาวเมืองที่อยู่ใกล้เคียงก็พากันมาตัดเอาไปอ้อไปออมกินบางคนก็เอาไปต้มให้หมูหมาเป็ดไก่และเพื่อบ่ให้กินบอนแล้วคันปากก่อนจะตัดเอาต้นบอนผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีคาถากล่าวไปพร้อมว่านางหวานเอ๋ยนางคันอยู่บ่นางคันไปเที่ยวมีแต่บอนหวานนางหวานเอ๋ยเฮาจะตัดเอาแล้วเด้อเว้าแล้วก็ปาดเอาบอนต้นนั้นต้นนี้เฮ็ดแบบนั้นไปเรื่อยๆจนพอกินถ้าหากบ่เว้าคาถานี้ตอนตัดต้นบอนเมื่อเอาบอนไปกินก็จะคันซบคันปากอยู่ญาบๆเหมือนดังนางขี้ป้อยนั่นแล้วนับตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านชาวเมืองจึงพากันห้องหนองนั่นว่าหนองบอนจนถึงทุกวันนี้แท้แล้วท่านเอ๋ยเป็นจังใดเด้ท่านผู้ชมหากท่านมักเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ก็กดปุ่มติดตามที่อยู่ด้านลุงเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราเด้อแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสบายดี How many times do I have to tell you all? You must be more careful.